Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือ Outlive ของ Peter Attia ค่ะเป็นไอเดียจากฉบับแปลเยอรมันนะคะว่าด้วยเรื่องอายุยืนแบบมีคุณภาพไม่ใช่แค่ยืดเวลาหายใจไปเรื่อยครับสวัสดีครับก็คือเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยนะครับเรื่องนี้ๆใช่ค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาดึงเอาแก่นสำคัญเลยนะคะของการยืดสิ่งที่เรียกว่า health span คือช่วงชีวิตที่เราแข็งแรงจริงๆทำกิจกรรมต่างๆได้ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ไปวันซึ่งมันต่างจากแนวคิดเดิมๆที่แอคเทียเขาเรียกว่าการแพทย์ 2.0 ใช่ไหมครับที่แบบรอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยรักษาๆใช่เลยค่ะเหมือนตำนานเทพทิเทนัสไงคะที่ได้พรเป็นอมตะแต่ลืมขอความเยาว์วัยก็เลยแก่ลงแต่ไม่ตายกลายเป็นทรมานไปซะงั้น อ๋อครับเข้าใจเปรียบเทียบเลยแล้วการแพทย์แบบใหม่หรือการแพทย์ 3.0 เนี่ยก็คือการมองไปข้างหน้าป้องกันไว้ก่อน ครับผม อติเตียเขามีเปรียบเปรยที่แบบโดนใจมากค่ะเขาว่าการแพทย์แบบเดิมๆเนี่ยเหมือนเรามัวแต่วิ่งเก็บไข่ที่มันตกลงมาจากหลังคาที่รั่วฮะแทนที่เราจะปีนขึ้นไปซ่อมหลังคาซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาจริงๆใช่ไหมคะใช่เลยครับชัดเจนมากนั่นแหละครับคือหัวใจของการแพทย์ 3.0 ที่เขาพูดถึงเลยเป็นแนวทางที่proactive หรือเชิงรุกมากๆคือเน้นป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆก่อนที่มันจะเริ่มก่อตัวด้วยซ้ำเป้าหมายหลักก็คือเพิ่มช่วงเวลาที่เรามีสุขภาพดีจริงๆไม่ใช่แค่ตัวเลขอายุไขที่เพิ่มขึ้นค่ะซึ่งการแพทย์แบบ 2.0 ที่เราคุ้นเคยกันที่เน้นรักษาโรคติดเชื้อพัฒนาวัคซีนยาปฏิชีวนะหรือรักษาโรคที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไปต่อได้ไม่ค่อยดีนักกับยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยโรคเรื้อรังอย่างโรคหัวใจมะเร็งเบาหวานหรืออัลไซเมอร์อะไรพวกนี้ครับเข้าใจเลยค่ะแล้วการแพทย์ 3.0 ที่ว่าเนี้ยมันมีเครื่องมือหรือว่ายุทธวิธีอะไรที่สำคัญบ้างคะที่อติเตียเขาเน้นเป็นพิเศษครับหลักๆเลยเนี่ยอติเตียเขาจะพูดถึง4เสาหลักเลยนะครับ4เสาหลักเลยเหรอคะมีอะไรบ้างคะครับก็คือ1การออกกำลังกาย2โภชนาการ3การนอนหลับแล้วก็4สุขภาพทางอารมณ์ครับผมอ๋อครบวงจรเลยนะคะงั้นเราเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวมากๆก่อนเลยการออกกำลังกายเป็นไงคะเห็นว่าเขาไม่ได้มองแค่ว่าขยับตัวก็พอใช่ไหมใช่ครับคือ Intuition มองลึกกว่านั้นเยอะเลยเขาเน้นองค์ประกอบสำคัญ4อย่างในการออกกำลังกายเลยนะครับอย่างแรกคือความแข็งแรง strength พวก weight training อะไรแบบนี้อย่างที่2คือความมั่นคง stability ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะในการป้องกันการหกล้มการบาดเจ็บต่างๆโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นอืมอืมค่ะสำคัญจริงๆอย่างที่3คือประสิทธิภาพแอโรบิก aerobic efficiency อย่างที่เขาพูดถึงการฝึกในโซน2บ่อยอ๋อโซน2นี่คือที่เขาฮิตกันที่ออกกำลังกายแบบไม่เหนื่อยมากแต่ต่อเนื่องนานๆใช่ไหมคะๆใช่ครับใช่เลยคือมันช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นแล้วก็สุดท้ายคือความจุแอโรบิกสูงสุดหรือ VO2 max ครับ VO2 max นี่เอ่อขอสั้นๆอีกทีได้ไหมคะมันคืออะไรนะคะพูดง่ายๆก็คือเป็นค่าที่บอกว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถดึงออกซิเจนไปใช้ได้สูงสุดแค่ไหนตอนที่เราออกกำลังกายหนักๆครับอ๋อค่ะซึ่งค่า VO2 max เนี่ยยิ่งสูงยิ่งสัมพันธ์กับอายุยืนยาว แล้วก็อัตราการตายจากโรคต่างๆที่ลดลงอย่างชัดเจนเลยครับมีงานวิจัยรองรับเยอะมากจริงโหสำคัญขนาดนั้นเลยๆครับอาเทียถึงกับเสนอแนวคิดที่เรียกว่าทศกรีธาของผู้มีอายุ100 ปีหรือ Centenarian Decathlon ขึ้นมาเลย โหชื่ออลังการมากทศกรีธาของผู้มีอายุ100 ปีมันคืออะไรคะฟังดูเหมือนต้องเป็นนักกีฬาเลย ฮ่าไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่มันคือการตั้งเป้าหมายระยะยาวครับว่าตอนเราอายุ 80 90 หรือ100 ปีเนี่ย
เราอยากจะยังทำกิจกรรมอะไรได้ด้วยตัวเองบ้าง อ๋อ เช่น อยากจะอุ้มหลานได้ไหม อยากจะยกกระเป๋าเดินทางเองได้หรือเปล่า หรือแค่ลุกจากพื้น ลุกจากเก้าอี้ได้เองโดยต้องมีคนช่วย อะไรแบบเนี้ยครับ เข้าใจแล้วค่ะ คือฝึกร่างกายตั้งแต่วันนี้เพื่อความสามารถที่เราอยากจะรักษาไว้ในอนาคต เป็นการวางแผนที่มองไปไกลมากๆเลย ใช่ครับ เป็นการลงทุนเพื่อตัวเองในอนาคตเลยครับ น่าสนใจมากค่ะ พอเราเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้ว เสาหลักต่อไป เรื่องปากท้อง โภชนาการ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย อาเตียเขามองเรื่องนี้ต่างจากแนวทางเดิมๆยังไงบ้างคะ ครับ คือเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการศึกษาโภชนาการแบบเดิมๆเท่าไหร่ ที่มักจะอาศัยแบบสอบถาม ความถี่ในการบริโภคอาหาร Food Frequency Questionnaires หรือให้คนจดจำว่ากินอะไรไปบ้าง อ๋อ ที่ให้ติ๊กๆว่ากินอะไรบ่อยแค่ไหนใช่ไหมคะ ใช่ครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความจำความแม่นยำได้ อาเตียก็เลยเน้นแนวทางที่เป็น personalized nutrition หรือโภชนาการเฉพาะบุคคลมากๆ เฉพาะบุคคลเลยเหรอคะ ยังไงคะ คือดูจากข้อมูลชีวเคมีจริง ๆ ของแต่ละคนเลยครับ เช่น การใช้เครื่องติดตามระดับน้ำตาลในเลือดแบบต่อเนื่อง หรือ CGM Continuous Glucose Monitor อ๋อ ที่ติดที่แขนแล้วดูค่าน้ำตาลได้ตลอดเวลา ครับ เพื่อดูว่าอาหารแต่ละชนิดที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดเรายังไงบ้าง หรือการตรวจค่า ApoB ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้จำนวนอนุภาคไขมันไม่ดีในเลือด ที่เขาบอกว่าแม่นยำกว่าการดูแค่ LDL คอเลสเตอรอลในการประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจ แปลว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเรื่องอาหารการกินว่าทุกคนต้องกินแบบนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แต่ละคนตอบสนองต่างกันมาก แม้กระทั่งเรื่องโปรตีน ที่เขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วคนเราโดยเฉพาะผู้สูงอายุ อาจจะต้องการโปรตีนสูงกว่าคำแนะนำทั่วไป RDA ด้วยซ้ำเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ อืม น่าสนใจค่ะ หรือเรื่องไขมันนี่ก็ซับซ้อนครับ บางคนกินไขมันอิ่มตัวแล้วค่าไขมันในเลือดอาจจะไม่ขึ้นเยอะ แต่อีกคนกินเท่ากัน ค่าอาจจะพุ่งปรี๊ดเลยก็ได้ มันต้องดูเป็นรายคนไป โห ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วที่น่ากลัวคือเขาบอกว่าภาวะ metabolic syndrome หรือกลุ่มอาการของการเผาผลาญผิดปกติเนี่ย ครับ อันนี้สำคัญมาก มันเจอบ่อยแม้ในคนที่ดูผอมๆเหรอคะ ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดที่น่ากังวลเลย คือบางคนดูภายนอกไม่อ้วนเลยนะ แต่พอตรวจเลือดตรวจค่าต่างๆ ข้างในแล้วเนี่ยกับมีภาวะดื้ออินซูลิน มีไขมันพอกตับ หรือมีความเสี่ยงโรคหัวใจสูงได้เหมือนกัน โห งั้นดูแต่ภายนอกไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยครับ ต้องดูข้อมูลเชิงลึกจริง ค่ะ งั้นเสาหลักที่ 3 เรื่องการนอนหลับล่ะคะ เห็นว่าอาเทียให้ความสำคัญมากๆเลย ๆ มากๆเลยครับ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักที่คนมักจะประเมินค่าต่ำเกินไป หรือมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำ ทั้งที่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ สำคัญมากครับ การนอนไม่พอหรือนอนไม่มีคุณภาพเนี่ยส่งผลเสียโดยตรงเลยนะ ทั้งต่อระบบเผาผลาญทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายขึ้น เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือมันเชื่อมโยงกับสุขภาพสมอง และความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ด้วยครับ เกี่ยวกับอัลไซเมอร์ด้วยเหรอคะ ใช่ครับ เพราะว่าสมองเราเนี่ยมันมีกระบวนการกำจัดของเสีย หรือโปรตีนผิดปกติอย่างเบต้าอะไมลอยด์ที่สะสมในอัลไซเมอร์เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่เรานอนหลับลึกนี่แหละครับ ถ้านอนไม่พอกระบวนการนี้ก็ทำงานได้ไม่ดี โห เพิ่งทราบเลยค่ะ แล้วควรนอนนานแค่ไหนดีคะ อาเทียแนะนำว่าควรจะตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่งถึง 8 ชั่วโมงครึ่งต่อคืนครับ เป็นช่วงเวลาที่ดูจะเหมาะสมที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ ค่ะ ต้องพยายามทำให้ได้เลยนะคะเนี่ย ครับผม แล้วเสาหลักสุดท้ายค่ะ สุขภาพทางอารมณ์ อันนี้ดูเหมือนจะจับต้องยากนิดนึง แต่แอดเชียก็เน้นมากเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนี้เขาก็เน้นมากแล้วก็พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขาเองด้วยเลยนะครับ อ๋อเหรอคะ ครับเขาเล่าว่าควรมีช่วงที่เขาเน้นแต่เรื่องร่างกายฟิตมากออกกำลังกายหนักมาก คุมอาหารเป๊ะแต่มองข้ามสุขภาพจิตไป ปรากฏว่ามันก็ส่งผลเสียรุนแรงอยู่ดี เขาบอกว่าต่อให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกเลยนะ แต่ถ้าสุขภาพจิตเราพัง มีปมในใจ มีบาดแผลทางใจที่ไม่ได้รับการดูแลจัดการ หรือที่เขาใช้คำว่า trauma treat อธิบายเนี่ยเป้าหมายการมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพ มันก็อาจจะพังลงได้ง่ายๆเลย จริงด้วยค่ะ บางทีเราลืมดูแลใจตัวเองไป ใช่ครับ เขาถึงพูดถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจตัวเอง การจัดการกับความเครียด จัดการกับอารมณ์ลบ
แล้วก็พูดถึงเครื่องมืออย่าง DBT หรือ Dialectical Behavior Therapy DBT นี่คืออะไรเหรอคะเป็นแนวทางการบำบัดอย่างหนึ่งครับที่เน้นพัฒนาทักษะในการจัดการอารมณ์การมีสติรู้ตัวการรับมือกับความทุกข์แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นซึ่งเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากในการดูแลสุขภาพทางอารมณ์ครับค่ะฟังดูแล้วทั้ง4เสาหลักนี้ทั้งออกกำลังกายโภชนาการการนอนแล้วก็สุขภาพอารมณ์มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงที่เขาเรียกว่าจตุอาชาหรือ Four Horsemen เลยสินะคะ ถูกต้องเป๊ะเลยครับคำนี้เลยจตุอาชาหรือ Four Horsemen ที่อาเทียพูดถึงเนี่ยก็คือ4กลุ่มโรคหลักๆที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตและความทุกข์ทรมานอันดับต้นๆของคนในยุคปัจจุบันเลยมีอะไรบ้างนะคะ4อย่างนี้ครับก็จะมี 1. โรคหัวใจและหลอดเลือดที่เกิดจากภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัว atherosclerosis 2. โรคมะเร็ง 3. โรคความเสื่อมของระบบประสาทอย่างอัลไซเมอร์พาร์กินสันและ 4. ความผิดปกติทางเมตาบอลิซึมหรือระบบเผาผลาญเช่นเบาหวานชนิดที่ 2 หรือไขมันพอกตับโหแต่ละอย่างน่ากลัวทั้งนั้นเลยใช่ครับซึ่งยุทธวิธีทั้ง4ด้านที่เราคุยกันมาเนี่ยทั้งออกกำลังกายโภชนาการการนอนการดูแลสุขภาพอารมณ์ล้วนมีเป้าหมายเพื่อป้องกันหรืออย่างน้อยก็ชะลอการมาถึงของอาชาทั้ง4ตัวนี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือเน้นการป้องกันแล้วก็การตรวจหาแต่เนิ่นๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับนี่คือหัวใจสำคัญเลยคือเปลี่ยนจากการรอให้เกิดอาการรอให้ป่วยแล้วค่อยรักษามาเป็นการตรวจหาความเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเข้าแทรกแซงตั้งแต่ระยะแรกๆเช่นแทนที่จะรอให้เจ็บหน้าอกแล้วค่อยไปตรวจหัวใจก็อาจจะเริ่มตรวจค่า ApoB หรือทำแคลเซียมสโกร์เพื่อดูคราบหินปูนในหลอดเลือดหัวใจตั้งแต่อายุยังไม่มากหรือใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง Liquid Biopsy ที่ตรวจหาสัญญาณของเซลล์มะเร็งจากเลือดได้ก่อนที่ก้อนมะเร็งจะใหญ่พอที่จะตรวจเจอด้วยวิธีอื่นโหยวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปไกลมากเลยนะคะครับแล้วก็อย่างเรื่องอัลไซเมอร์ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมียีนเสี่ยงสูงอย่างยีน ApoE4 แต่อาเทียก็ยังเน้นว่าปัจจัยอื่นๆที่เราปรับเปลี่ยนได้เนี่ยสำคัญมากทั้งเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดความดันโลหิตไขมันในเลือดการดูแลสุขภาพหลอดเลือดโดยรวมแล้วก็การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะมากครับค่ะค่ะฟังดูมีความหวังขึ้นเยอะเลยนะคะครับผมในหนังสือเหมือนจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแทรกอยู่ด้วยใช่ไหมคะอย่างเรื่องยาแรพาไมซินอะไรนี่อ๋อใช่ครับมีเรื่องน่าสนใจแทรกอยู่เรื่อยๆอย่างแรพาไมซินนี้ก็เป็นยาที่คนพบโดยบังเอิญจากตัวอย่างดินบนเกาะอีสเตอร์เลยนะจริงเหรอคะจากดินเหรอคะครับแล้วก็พบว่ามันมีฤทธิ์กดภูมิคุ้มกัน แล้วต่อมาก็มีการศึกษาพบว่ามันอาจจะมีศักยภาพในการชะลอความเสื่อมของเซลล์หรือชะลอวัยได้ด้วย แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาผลระยะยาวผลข้างเคียงกันอย่างรอบคอบมากๆครับยังไม่ใช่ยาที่แนะนำให้ใช้ทั่วไปเพื่อชะลอวัยนะค่ะค่ะแล้วก็มีเรื่องของผู้สูงอายุมากๆที่อายุเกิน100 ปีที่บางคนก็ใช้ชีวิตแบบสวนทางกับคำแนะนำสุขภาพสุดๆเลยใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจปนขำๆนิดหน่อย อย่างเจนแคลเมนต์ชาวฝรั่งเศสที่อายุยืนที่สุดในโลกที่บันทึกได้122 ปี เขาก็สูบบุหรี่จนถึงอายุ117นะโหหรือเฮนรี่ออลลิงแฮมทหารผ่านศึกชาวอังกฤษที่อายุยืนถึง113 ปี ตอนนักข่าวถามเคล็ดลับอายุยืนเขาตอบว่า บุหรี่วิสกี้และก็ผู้หญิงแสบๆซ่าๆ cigarettes whiskey and wild women ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ก็เกินไปครับมันก็ทำให้เห็นว่าเรื่องอายุยืนเนี่ยมันซับซ้อนจริงๆนะปัจจัยมันเยอะมากทั้งพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมโชคและก็วิถีชีวิตซึ่งบางทีมันก็มีข้อยกเว้นที่อธิบายยากเหมือนกันใช่ค่ะแต่ถึงจะมีข้อยกเว้นหลักการของการแพทย์ 3.0 ก็ยังเน้นให้เราควบคุมปัจจัยที่เราพอจะจัดการได้ให้ดีที่สุดใช่ไหมคะถูกต้องครับเราอาจจะควบคุมพันธุกรรมหรือโชคไม่ได้แต่เราเลือกที่จะออกกำลังกายเลือกที่จะกินอาหารที่ดีเลือกที่จะนอนให้พอและเลือกที่จะดูแลสุขภาพใจของเราได้ซึ่งปัจจัยเหล่านี้แหละครับที่มีผลอย่างมากต่อ headspan ของเราค่ะสรุปได้ว่าหัวใจสำคัญของหนังสือ Outlive แล้วก็แนวคิดการแพทย์ 3.0 เนี่ยก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเรื่องสุขภาพแล้วก็การแก่ชรานะคะครับผมจากเดิมที่อาจจะตั้งรับ
รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ มาเป็นการวางแผนเชิงรุก เตรียมตัวป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆโดยใช้กลยุทธ์ที่เน้นเฉพาะบุคคลมากขึ้น ผ่านเสาหลักทั้ง 4 คือ การออกกำลังกาย โภชนาการ การนอนหลับ และสุขภาพทางอารมณ์ ใช่ครับ เพื่อเป้าหมายที่ไม่ใช่แค่อายุยืนยาวขึ้นเท่านั้น แต่เป็นการยืดช่วงเวลาที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรง มีความสุข และทำในสิ่งที่เรารักได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้มีคำถามชวนคิดอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นะครับ จากแนวคิดทศกรีธาของผู้มีอายุ100 ปีที่เอเทียพูดถึงว่าเราอยากจะฝึกฝนร่างกาย เพื่อรักษาความสามารถอะไรไว้ในวัยชรา ลองให้เราแต่ละคนลองนึกภาพตัวเองตอนอายุ 80 หรือ 90 ดูสิครับ ว่ามีความสามารถทางกายภาพอะไรที่คิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับตัวเองที่อยากจะรักษาไว้ให้ได้จริง อืม ๆ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างการก้มลงผูกเชือกรองเท้าได้เอง การเดินขึ้นบันไดสัก 2-3 ชั้นได้โดยไม่หอบ การอุ้มหลาน หรือแค่การลุกนั่งจากเก้าอี้ตัวโปรดได้โดยไม่ต้องมีใครช่วยพยุง ค่ะ การที่เราลองตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมแบบนี้ดูเนี่ย มันอาจจะเป็นแรงผลักดันที่ดี ที่จะช่วยให้เราเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อสุขภาพระยะยาวของเราตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นคำถามปิดท้ายที่ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้ได้กลับมาคิดถึงตัวเองจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กัน ยินดีครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ หวังว่าการเจาะลึกในวันนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ